สวัสดีครับผมน้ำเอกครับผมธีรนิตนิกครับผมแล้วเราทั้งคู่ก็เป็น employment team ของ Baker McKenzie Bangkok นะครับก็วันนี้ก็เราจะมีโอกาสได้มาคุยกันนะครับเรื่อง return to the office return to work ภายใต้ a new normal นะครับก็แน่นอนตอนนี้สถานการณ์โควิดนะครับของเมืองไทยเนี่ยมันก็คงเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับทุกออฟฟิศก็เริ่มมีการให้ทุกคนเนี่ยกลับไปทำงานที่ออฟฟิศกันแล้วนะครับพนักงานเองก็เชื่อว่าหลายคนก็อยากกลับกันไปเจอหน้าค่าตากันนะครับเจอเพื่อนฝูงกันบ้างทีนี้ในเชิงของบริษัทนายจ้างเองเนี่ยนะครับมีหน้าที่อะไรตามกฎหมายหรือประเด็นอะไรที่จะต้องพึงระลึกไว้หรือเปล่านะครับในกรณีการ return to the office หรือ return to work นะครับก็เดี๋ยวยังไงต้องลองให้คุณนิกเนี่ยลองช่วยอธิบายหน่อยเลยได้ครับคุณน้ำเอกจริงแล้วนายจ้างเนี่ยก็มีหน้าที่โดยทั่วไปตามกฎหมายแล้วที่ต้องจัดให้สถานประกอบการและให้ลูกจ้างเนี่ยทำงานในสถานที่ที่ถูกต้องถูกสุขลักษณะนะครับสะอาดปลอดภัยจากโรคนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องโควิดมันไม่ใช่เรื่องกรณีเหมือนเราอยู่ในสถานการณ์ทั่วไปเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายเลยมีกำหนดเพิ่มขึ้นมาที่ให้นายจ้างปฏิบัติตามเนี่ยก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยที่เราทำกันอยู่ก็คือเราใส่หน้ากากนะครับนายจ้างจะต้องให้ลูกจ้างเนี่ยใส่หน้ากากในสถานประกอบการด้วยนะครับซึ่งอันนี้เราก็ต้องขออนุญาตนะครับต้องปกติเราก็ใส่กันเพื่อให้คอมพลายตามกฎหมายอยู่แล้วแต่ว่าเพื่อที่จะได้คุยกันง่ายๆนะครับเห็นหน้าค่าตาก็ขออนุญาตถอดหน้ากากก่อนนะครับแล้วทีนี้มีมาตรการอะไรต่อนอกเหนือจากนั้นอีกครับครับนอกจากเรื่องการใส่หน้ากากแล้วนะครับก็ยังต้องมีการวัดอุณหภูมินะครับก่อนที่จะมีคนเข้าสถานประกอบการเพื่อว่า make sure ว่าอุณหภูมิของคนที่เข้ามาเนี่ยไม่เกิน 37.5 องศาเซลเซียสนะครับเพราะว่าเกินเนี่ยก็คือแสดงว่ามีไข้แล้วนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยประเด็นต่อมาก็คือที่ต้องพิจารณาก็คือเรื่องการคีประยะห่างทางสังคมในคนสำหรับคนในสถานประกอบการเนี่ยให้ไม่น้อยกว่า1เมตรหรือที่เราเรียกกันว่า social distancing นะครับนอกจากนี้ครับการจัดกิจกรรมต่างๆในสถานประกอบการไม่ว่าจะเป็นการประชุมพบปะสังสรรค์เนี่ยก็จะต้องมีการควบคุมไม่ให้มีจำนวนคนเข้าไปแออัดกันมากเกินไปนะครับเพื่ออะไรก็เพื่อต้องการ keep social distancing ไม่ให้มีอยู่ไม่น้อยกว่า1เมตรตามที่ผมได้อธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับพื้นผิวต่างๆที่มีการจับต้องกันบ่อยๆเนี่ยก็ควรจะต้องมีการทำความสะอาดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่จับประตูหรือว่าการที่ดันประตูหรือโต๊ะต่างๆที่ต้องมีการจับบ่อยๆควรมีการทำความสะอาดเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นที่เก็บของเชื้อโรคนะครับและสิ่งสุดท้ายเนี่ยก็ควรจะต้องมีการแจ้งให้พนักงานเนี่ยล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ณสถานที่ที่ทางนายจ้างจัดไว้ให้นะครับเพื่อต้องการให้มือสะอาดทุกอย่างสะอาดเนี่ยพื้นผิวทุกอย่างสะอาดเนี่ยจะได้ไม่เป็นที่แพร่กระจายของเชื้อโรคนะครับนั่นก็คือส่วนที่ต้องทำนะครับส่วนที่ควรพิจารณาต้องทำไปด้วยเนี่ยนะครับก็สิ่งที่เราช่วยคิดกันมาเพิ่มเนี่ยก็คือว่าสถานประกอบการจะต้องคิดว่าการประชุมหรือการเดินทางทางธุรกิจอะไรที่ไม่จำเป็นณขณะนี้อาจจะต้องเลื่อนไปก่อนหรือเว้นไปก่อนนะครับพนักงานบางคนที่อาจจะไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาความสะอาดหรือการล้างมือหรืออะไรอย่างนี้ก็ควรจะมีการฝึกอบรมการมาตรการการดูแลรักษาความสะอาดตัวนี้ให้พนักงานด้วยนะครับก็บางสถานประกอบการเนี่ยก็อาจจะพิจารณาเพื่อลดความเสี่ยงจริงๆเนี่ยอาจจะจัดกลุ่มพนักงานให้เข้ามาทำงานนะครับกลุ่มนี้เข้ามาวันนี้กลุ่มนี้เข้ามาวันนี้สลับกันไปนะครับไม่เจอหน้ากันเพราะว่าถ้าเกิดมีการแพร่ระบาดของเชื้อโรคเนี่ยจะได้อยู่ในแค่กลุ่มบางกลุ่มเท่านั้นนะครับซึ่งอาจจะเป็นลักษณะเป็นบางวันสลับกลุ่มเข้ามาหรืออาจจะเป็นบางเวลาสลับกลุ่มกันเข้ามาอันนี้ก็สามารถพิจารณาแล้วแต่ทำความเหมาะสมของสถานประกอบการเลยนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับถ้าเลื่อนได้การประชุมก็เลื่อนไปถ้าเลื่อนไม่ได้ก็อาจจะลองพิจารณาจัดเป็นวิดีโอคอลผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆที่ตอนนี้ทุกคนคงจะมีกันอยู่แล้วแล้วก็ชำนาญเรื่องการใช้กันอยู่แล้วนะครับและสิ่งสุดท้ายที่ผมว่าอาจจะลองพิจารณากันดูเนี่ยก็คือว่าพนักงานที่มีกลุ่มที่อาจจะมีความเสี่ยงสูงถ้าเกิดติดโควิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพนักงานที่มีอายุมากนะครับหรือพนักงานที่ตั้งครรภ์เนี่ยผมว่าสถานประกอบการอาจจะลองพิจารณาดูว่าเป็นไปได้ไหมที่ให้เขาทำงานที่บ้านต่อไปก่อนจนกว่าสถานการณ์โควิดจะดีจริงๆและถึงให้เขาเข้ามาซึ่งหมายความว่าช่วงนี้ถึงแม้เขาทำงานที่บ้านเนี่ย
เขาก็ยังคงเป็นพนักงานเราอยู่นั่นแหละครับก็คือทำงานทุกอย่างก็ต้องเหมือนเดิมสั่งงานเขาได้เขาต้องมี responsive มีการรับโทรศัพท์อะไรต่างๆเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับซึ่งอันนี้ก็ลองเป็น measure ที่ลองพิจารณาเพิ่มเข้าไปนอกจากสิ่งที่ตัวเองมีในฐานะนายจ้างต้องทำอยู่แล้วตามกฎหมายแล้วก็ที่ตามข้อกำหนดนะครับโอเคครับทีนี้พอฟังมาตรการเสร็จปุ๊บเนี่ยก็บางคนอาจจะลองคิดต่อเลยว่าแล้วทีนี้มันอาจจะมีประเด็นอะไรต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับในความเป็นจริงที่เราอาจจะต้องลองพิจารณาดูนะครับเริ่มแรกๆเลยอย่างเงี้ยบางคนอาจจะเคยได้ยินเรื่อง contract tracing app นะครับของรัฐบาลไทยนะครับไทยชนะแอปนะครับซึ่งเขาก็เอาไว้ใช้กับร้านค้าตลอดทั่วไปนะครับแต่ทีเนี้ยมันก็สามารถเอามาใช้กับสำนักงานออฟฟิศได้เหมือนกันนะครับทีนี้นายจ้างก็อาจจะพิจารณาหรือเปล่าว่าจะเอามาใช้ในการให้ตัวพนักงานของตนเองเนี่ยเช็คอินเช็คเอาท์ทุกครั้งนะครับที่เข้างานแล้วอาจจะรวมถึงให้บุคคลภายนอกใช้ด้วยนะครับซึ่งก็อาจจะมีประเด็นต่อมาว่าแล้วถ้าเกิดพนักงานเนี่ยเขาไม่ยินยอมไม่อยากจะใช้ตรงนี้นะครับเพราะเขาอาจจะคอนเซิร์นเรื่องประเด็นอื่นๆเนี่ยตรงเนี้ยทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับตัวพนักงานเองมีสิทธิ์ยังไงบ้างและตัวบริษัทเนี่ยเราสามารถสั่งเขาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอันนั้นก็คงเป็นประเด็นแรกนะครับต่อมาเลยเนี่ยผมว่าซึ่งจริงๆทุกคนอาจจะคิดถึงเรื่องนี้ตั้งแต่แรกเลยแหละว่าสมมติเราสั่งให้พนักงานกลับไปที่ออฟฟิศละแต่พนักงานบอกว่าผมกลัวโควิดนะครับผมกลัวว่าผมไปแล้วผมติดโควิดขึ้นมาผมขอไม่ไปผมขอจะเลือกที่จะทำงานที่บ้านต่อไปเนี่ยนะครับบริษัทเนี่ยจะสามารถสั่งเขาได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งตรงนี้ก็คงต้องไปดูดีๆนะครับว่ามาตรการที่เราสั่งเขาเนี่ยเราmake sure ได้หรือเปล่าว่าเขาเข้ามาทำงานที่ออฟฟิศแล้วเนี่ยเขาจะมีการปลอดภัยจากโควิดจริงนะครับเช่นถ้าเกิดเขาทำตามมาตรการต่างๆตามที่คุณนิกว่าไปหมดแล้วผมก็เชื่อได้ว่าตัวพนักงานเองก็ไม่น่าจะมีคอนเซิร์นอะไรเหลือแล้วนะครับแล้วก็คงไม่น่าจะมีเหตุผลอะไรในการที่จะปฏิเสธหรือว่าจะขอทำงานที่บ้านต่อนะครับนอกจากนั้นนะครับเมื่อกี้ฟังคุณนิกพูดแล้วว่าในกรณีที่สมมติบริษัทจะบอกว่าก็แบ่งกันเข้ามาทำงานที่ออฟฟิศนะครับจันทร์อังคารพุธเข้ามาทำงานที่ออฟฟิศพฤหัสศุกร์ก็ทำงานที่บ้านต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้เรื่องประเด็นพวก work from home policy กฎและนโยบายต่างๆตรงนี้ก็คงต้องมีแล้วก็มีการเขียนขึ้นมาบังคับใช้ให้ชัดเจนนะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องมีการสื่อสารกับพนักงานให้ชัดเจนด้วยแหละยกตัวอย่างหลักๆเลยก็บอกพนักงานให้ชัดเจนไปเลยว่าอาทิตย์นี้วันไหนบ้างที่เขาเข้ามาทำงานที่ออฟฟิศวันไหนบ้างที่เขาทำงานที่ work from home ต่อไปนะครับแล้วช่วงที่เขา work from home อย่างนี้มันก็ยังเป็นการทำงานอยู่ก็ต้องทำงานนะครับไม่ใช่วันลาหรือวันหยุดใดๆนะครับท้ายที่สุดผมว่าก็เป็นกรณีที่ถ้าเกิดพนักงานเนี่ยเข้ามาทำงาน return to the office แล้วcredentialไม่ได้ติดโควิดขึ้นมานะครับตัวบริษัทเองเนี่ยจะมีความเสี่ยงจะมีความรับผิดมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งจริงๆตรงนี้ผมว่ามันก็ต้องกลับไปดูต่อแหละว่าไอ้การที่เขาติดโควิดเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาทำงานให้เราหรือว่ามันเป็นในการจ้างงานอะไรหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้ผมว่ามันก็คงเป็นปัญหาข้อเท็จจริงก็คงต้องดูแต่ละเรื่องไปใช่ครับก็คงต้องดูแต่ละกรณีไปใช่ไหมครับยกตัวอย่างง่ายๆเช่นสมมุติวันที่เขาเข้ามาที่ออฟฟิศอย่างเงี้ยเขาก็เดินทางจากบ้านมาทำงานตามปกติแต่สมมุติเขาเลือกที่จะใช้การขนส่งสาธารณะขึ้นรถเมล์มาเองอย่างเงี้ยแล้วดันโชคไม่ดีดันไปติดโควิดจากบนรถเมล์อย่างนั้นนะถามว่าตรงเนี้ยมันก็เกิดขึ้นนอกเวลาการทำงานนะครับเพราะมันเป็นช่วงที่เขาเดินทางเข้ามาทำงานเนี่ยนอกเวลาการทำงานถามว่าเราในฐานะนายจ้างจะต้องไปรับผิดถึงกรณีแบบนั้นถือว่ามันเป็นการที่เขาเจ็บปวดจากการทำงานของเราหรือเปล่าผมก็มองว่าก็น่าจะยังไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับผลสุดท้ายแล้วมันก็คงต้องดูเรื่องข้อเท็จจริงต่างๆอยู่ดีเป็นกรณีไปนะครับใช่ครับผมเราหวังว่าสิ่งที่เราสรุปมาให้เป็นประเด็นหลักๆนะครับวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับยังไงก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันครั้งต่อไปกันแล้วกันนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ